รถเก่งมากลับมาจากท่องเที่ยวมีรถไหนก็ไม่รู้เนี่ยแหละมาชนปุ้มทุกคนในรถใส่เข็มขัดหมดแต่คนที่นั่งหลังไม่ได้คาดเข็มขัดคนอื่นที่อยู่ในรถไม่เป็นอะไรเลยแต่เคสเนี้ยเชื่อไหมว่าสมองบุบจะมีคนบางกลุ่มที่ประมาทไม่ฉันก็ยังไงจะไม่คาดหรอกเมืองไทยเนี่ยติดอันดับที่9ของโลกเลยเรื่องของอุบัติเหตุจะถึงขั้นเอ่ยปากมาว่าคนเราจะขี่มอไซค์ชนกันได้เยอะขนาดนี้ได้ไงในวันหนึ่งอะแค่คุณใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ลดอัตราการเสียชีวิตไปทั้งหมด 36% บางคนบอกว่าไม่เป็นไรก็ตายมันไม่ตายไงถ้าเกิดมันไม่ตายแล้วมันกลายเป็นแบบอัมพฤกษ์อัมพาตพิการติดเตียงอย่างเงี้ยชีวิตมันทรมานน้องผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์เด็กผู้หญิงซ้อนท้ายน้องผู้หญิงอะสะกิดเขาดู TikTok นี้สิหันไปดูเขาบอกแค่วิเดียวจริงๆอะตุ้มแล้วทุกอย่างมันก็เปลี่ยนชีวิตไปเลยอะเราอาจจะมีคนในครอบครัวที่เป็นโรคเบาหวานเช่นน้ำตาลตกต่ำกับน้ำตาลสูงมากๆแล้วโรคหัวใจเราต้องช่วยยังไงบ้างครับการที่คุณเป็นเส้นเลือดในสมองแตกตีบตันเป็นโรคหัวใจหรือใดๆก็ตามเนี่ยมันมาจากไอ้โรคเบสิกที่คุณคิดว่ามันไม่เป็นอะไรอ่ะไขมันเบาหวานความดันเพราะคนส่วนใหญ่ก็มันไม่แสดงอาการอะไรนี่วันใดก็ตามที่มันแสดงคุณอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นคนปกติแล้วเนาะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆอยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันเรากำลังเข้าสู่ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่หรือวันหยุดยาวหมอก็อยากจะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับเหตุฉุกเฉินหรือวิธีการรับมือหรือปฐมพยาบาลอย่างเบื้องต้นที่ทุกคนจะได้เข้าใจได้สำหรับคนที่รู้แล้วก็อยากจะให้มาทบทวนนะครับว่าสิ่งที่คุณรู้นั้นถูกต้องหรือเปล่าเพราะทุกๆ1ชั่วโมงเนี่ยจะมีคนไทยเสียชีวิตบนท้องถนนอย่างน้อย3คนบาดเจ็บถึง200คนแล้วบางคนก็ถึงเป็นพิการประมาณ8คนยังไงก็ฝากแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณห่วงและคนรักด้วยนะครับพอพูดถึงเวชศาสตร์ฉุกเฉินแล้วหมอคิดว่าทุกคนรู้จักท่านนี้นั่นก็คือหมอเจี๊ยบสวัสดีครับหมอเจี๊ยบครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฝากหมอเจี๊ยบแนะนำตัวหน่อยครับผมได้ค่ะสวัสดีค่ะเจี๊ยบรัตนากองธรณินทร์นะคะขอบคุณหมอเจี๊ยบมากๆนะครับที่เดี๋ยวเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเวชศาสตร์ฉุกเฉินเรียกพี่เจี๊ยบก็ได้พี่เจี๊ยบแล้วกันนะครับดร.ทอล์กที่ผ่านๆมาครับเราจะพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพป้องกันให้ไม่เป็นโรคร้ายแต่บางครั้งเนี่ยมันมีเหตุสุดวิสัยหรือไม่คาดคิดที่เราต้องเจอและเราต้องป้องกันมันยังไงก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับมันนะครับได้ค่ะพี่เจี๊ยบครับความฉุกเฉินเนี่ยมันคืออะไรแล้ววัดได้ยังไงว่าใครฉุกเฉินกับใครขอยกตัวอย่างนะครับเคสแรกเนี่ยเป็นคุณป้าท้องเสีย10ครั้งมาโรงพยาบาลเคสที่2เป็นเด็กตกบันไดแขนหักและเคสที่3เกิดอุบัติเหตุเป็นลมอันนี้เนี่ยใครฉุกเฉินกว่าใครอะครับน้องหมอจิมมี่จำได้ไหมช่วงที่ตอนฝึกหัดได้ไปผ่าน ER มาบ้างไหมผ่านแน่นอนครับเราต้องเรียกว่าอะไรมีอะไรนะการคัดกรองแบบ TR จำได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคัดแยกผู้ป่วยเนาะแบ่งออกเป็น5ประเภทถ้าจะเห็นเนาะเพราะว่าการที่ความฉุกเฉินของทางด้านการแพทย์ทางหมอเนี่ยกับคนไข้เชื่อว่าทุกคนที่เวลาประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยใดๆเวลามันรู้สึกว่ามันอยู่ในความเจ็บปวดทุกคนจะฉุกเฉินหมดแหละแต่พอถ้าเกิดทุกคนฉุกเฉินเหมือนกันหมดเราก็จะเลือกคนไม่ได้เนาะเขาก็เลยสร้างเครื่องมือชนิดนึงขึ้นมาที่เขาเรียกว่าเป็นการคัดกรองผู้ป่วยก็คือ TR เนี่ยแหละซึ่งในบ้านเราก็แยกเป็น5ประเภท5เลเวล1 2 3 4 5แบบเนี้ยเลเวล1คือด่วนสุดเลเวล5ก็คือไม่ได้ด่วนนะรอได้อะไรแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดมาเข้าตามกรณีเนี้ยที่ถามว่ามีเด็กตกบันไดมีคนคุณป้าท้องเสียแล้วก็มีคนอุบัติเหตุถ้าเกิดอุบัติเหตุจนหมดสติใช่ไหมถ้าเกิดเราแบ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ TR มาจับเนาะว่าอย่างเช่นเลเวล1เนี่ยมันจะบอกกับผู้ป่วยที่เป็นว่าเสี่ยงแบบจะตายง่ายๆถามว่าคนไข้จะตายหรือไม่ถ้าจะตายเนี่ยก็เลเวล1อย่างเช่นนะพวกเลเวล1ก็คนไข้หัวใจหยุดเต้นคนไข้ที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนาะหรือว่าพวกชักหรือว่ามีภาวะที่หยุดหายใจใดๆแบบเนี้ยหรือว่าซึมไม่รู้สึกตัวอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเลเวล1นะเบื้องต้นก็คือเอาที่เข้าใจง่ายๆว่าคนป่วยจะตายหรือไม่จะตายแล้วถ้าจะตายเป็นเลเวล1ก็ถัดมาเลเวล2เนาะถ้าพี่จะบอกต่อก็คือเลเวล2เนี่ยก็จะเป็นใช้คำง่ายๆว่าเสี่ยงซึมปวดเสี่ยงซึมปวดเสี่ยงที่จะตายเสี่ยงที่จะพิการเสี่ยงที่รอไปอีกนิดจะกลายเป็นเลเวล1ได้อย่างนี้เนาะหรือว่าพวก fast tag ต่างๆพวก fast tag เนี่ยคนหลายๆคนผู้ชมทางบ้านอาจจะงงว่าคืออะไรก็อย่างเช่นเป็นพวกการเจ็บป่วยที่จะนำไปสู่การเสียชีวิตหรือพวกความพิการต่างๆได้เขาจะตั้งขึ้นมาเป็นพวกกลุ่มแบบอย่างเช่นที่เรารู้จักเนาะพวกโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดโรคสโตรกอย่างเงี้ยเวลามาโรงพยาบาลเขาควรจะมี fast tag ต่างๆเพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีเนาะตามไกด์ไลน์พวกเนี้ยก็จะอยู่ใน category level 2อย่างเช่น
คนไข้เจ็บหน้าอกสงสัยว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก็จัดไปเลเวล2แต่ถ้าเกิดคนนี้มาแบบหมดสติไม่รู้สึกตัวแล้วก็จัดไปเลเวล1เลยจ้ะเนาะถัดมาเลเวล3 4 5เนี่ยเราก็จะมาดูที่การใช้ทรัพยากรในห้องฉุกเฉินแล้วว่ากลุ่มเนี้ยจะต้องใช้ทรัพยากรเท่าไหร่คำว่าใช้ทรัพยากรคืออะไรอย่างเช่นว่าสมมุติคุณหมอจิมมี่เดินเตะประตูเล็บฉีกขึ้นมาอาจจะต้องมีหัตถการหรือว่ามีทรัพยากรที่ต้องใช้อาจจะต้องไปเอ็กซเรย์หรือเปล่าถอดเล็บหรือเปล่าเนาะหรือว่าต้องมีการแบบใส่เฟือกดามกระดูกใดๆไปเนี่ยดูว่าไม่ใช่เป็นเลเวล5แน่นอนเพราะว่าดูมีหลายหัตถการใช่ไหมคือถ้าเกิดเลเวล5เนี่ยไม่ต้องมีทรัพยากรเลยคือมาสั่งยากับแบบกลับบ้านเฉยๆไม่ต้องมีใช้ทรัพยากรใดๆอันเนี้ยเลเวล5ส่วนเลเวล4เนี่ยมีใช้ทรัพยากรของโรงพยาบาลเขาจะรวมเป็น1กลุ่มเนาะ1อย่างนะอย่างเช่นสงสัยเป็นติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือเปล่าถ้าส่งตรวจปัสสาวะเฉยๆก็อาจจะเป็นเลเวล4แต่เลเวล3เนี่ยต้องมาดูด้วยว่าไอตัวสัญญาณชีพต่างๆเนี่ยมันอยู่ในขั้นไหนถ้าเกิดขั้นที่อันตรายก็จะกลายเป็นเลเวล2กลับไปเนาะถ้านั้นก็เจาะลึกรายละเอียดแต่พูดคร่าวๆให้เข้าใจกันก็คือเวลาความฉุกเฉินของทางการแพทย์เนี่ยเราจะแบ่งผู้ป่วยออกเป็น5เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะตายก็ไปเลเวล1แต่ถ้าไม่ก็โอเคเสี่ยงซึมปวดหรือเปล่าเลเวล2ส่วนกลับมาในเคสนี้หลังจากที่ฟังไปแล้วคุณหมอจิมมี่คิดว่าเราจะรักษาใครเป็นคนแรกคนแรกที่หมดสติแน่นอนเพราะว่าคนเนี้ยเพราะว่าหมดสติไปแล้วคนนี้ดูอยู่เข้าเลเวล1เนาะอุบัติเหตุแล้วก็พวกเขาเรียกว่า Gastrocoma score คือระดับการรู้สึกของการรู้สึกตัวเนี่ยคนนี้ดูไม่ได้รู้สึกตัวแล้วอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือเปล่ามีปอดแตกอะไรไหมอาจจะเลือดออกภายในหรือเปล่าคนนี้ยังไงก็ต้องเข้ามาพี่ให้เป็นเลเวล1อยู่แล้วส่วนคุณยายที่ท้องเสียถ่าย10 รอบเนี่ยที่ขอดูไวท์เท่าไซน์คือถ้าเกิดคุณยายมีความดันตกก็จะกลายเป็นเลเวล1เช่นเดียวกับคนอุบัติเหตุคนนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นหมอฉุกเฉินเราก็ต้องเฮ้ยถ้าสมมติคุณยายคนนี้ดันบางคนอาจจะเฮ้ยคุณยายแค่ขี้แตกไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าดูไวท์เท่าไซน์แล้ว BP ก็คือความดันเนาะความดันมันร่วงความดันเนี่ยอยู่แบบ60-40อย่างเงี้ยมากับคนที่อุบัติเหตุเข็นเข้ามาพร้อมกันเราจะทำยังไงอันนี้แหละคือความสามารถของหมอฉุกเฉินในการที่ว่าเราจะต้องจัด priority ให้ได้ก็คือทีอาร์คนไข้ให้ได้แล้วก็จัดสรรทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างจำกัดถ้าเราเป็นหมอคนเดียวในนั้นเราจะทำยังไงกับสิ่งนี้จะทำยังไงกับเหตุการณ์ตรงหน้านี้คุณยายที่ความดันตกกับคนอุบัติเหตุที่เข้ามาถ้าเป็นพี่นะพี่ก็จะเข้าไปดูคนอุบัติเหตุเพราะพี่ว่าน่าต้องใส่ทิ้วไปประเมิน primary เนาะว่าคนไข้เนี่ยเป็นยังไงก่อนว่ามีอะไรที่เราต้องแก้ไขไปตามนั้นส่วนคุณยายพี่อาจจะต้องสั่งพี่พยาบาลว่าช่วยเปิดเส้นเจาะแลบโหลดน้ำให้หน่อยคุณยายมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยแหละมันถึงเราสามารถแยกร่างออกมาได้ในพร้อมกันแต่ถ้าตอนเด็กๆที่พี่ยังไม่ได้เรียนเป็นหมอฉุกเฉินเนาะเจอนี้พี่ก็ตุ้มระเบิดเป็นแบบโกโก้คันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะตอบคำถามที่ถามมาได้นะแต่ว่าถ้าเกิดกลับกันคุณยายไวท์เท่าไซน์ดีก็คือสัญญาณชีพดีเนาะความดันไม่ตกเพาไม่ได้เร็วชีพจรไม่ได้เต้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยพี่อาจจะให้คุณยายนั่งรอก่อนพี่จะไปตรวจคนที่1แล้วก็ส่งเด็กไปเอ็กซเรย์ดูว่าหักไม่หักเนาะแล้วก็คุณยายอาจจะต้องดูที่สัญญาณชีพแหละครับผมแล้วอย่างพี่เจี๊ยบตอนที่ทำงานอยู่ในห้องฉุกเฉินเงี้ยเจอเคสอันไหนที่บ่อยที่สุดแล้วเราจำได้แม่นนะครับอุบัติเหตุเนี่ยแน่นอนถัดมาก็จะเป็นพวกถ้าไม่ได้เกี่ยวกับทรอมาถ้าไม่ได้เกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุแล้วก็จะเจอเป็นพวกโรคทางเมดิซีนเนาะที่พี่เจอก็เป็นพวกไมโอคาร์เดียลอินฟาร์ชั่นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือว่าสโตรกเนี่ยเจอบ่อยเนาะ most common เลยแล้วก็ที่สำคัญคือเซปซีนหลายคนชอบมองข้ามการติดเชื้อในกระแสเลือดที่เขาใช้กันนั่นแหละแล้วติดเชื้อในกระแสเลือดหลายคนอาจจะคิดว่ามันไม่อันตรายหรือเปล่าแต่ว่าบางทีเนี่ยเจอได้อย่างเคสคุณยายคนนี้แหละถ้าบอกมาว่าถ่ายเหลว10 ครั้งถ้ามีไข้แล้วก็เริ่มแบบเข้าไครทีเรียได้เนี่ยเซปซีดmortality สูงมากเนาะสามารถเสียชีวิตได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ควรมองข้ามในช่วงแบบวันหยุดยาวหรือช่วงปีใหม่สงกรานต์อย่างเงี้ยมันเยอะกว่าเดิมไหมถ้าเทียบกับวันธรรมดาทั่วๆไปส่วนใหญ่เนี่ยพอถ้าเกิดมันเป็นวันที่เทศกาลเนาะไม่ว่าใดๆก็ตามที่มันการมีของมึนเมาเข้ามาอุบัติเหตุจะเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วอย่างเจ้านะอยู่โรงพยาบาลคือแบบว่าบางทีเราก็งงเนาะเวลาใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้เห็นเนาะว่าข้างทางมีรถชนข้างแต่อยู่โรงพยาบาลคือจะถึงขั้นเอ่ยปากมาว่าคนเรามันขับรถมอเตอร์ไซค์ชนกันได้บ่อยขนาดนี้เลยเหรอ
คือโรงพยาบาลที่เราอยู่มันเป็นย่านนั้นด้วยมั้งเราก็ไม่เข้าใจว่าแบบคนเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ชนกันได้เยอะขนาดนี้ได้ไงในวันหนึ่งอ่ะคือชนกันมาเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเสียใจมากๆเนาะเวลาที่พอไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยบางคนมาถึงสมองไหลหรือบางคนที่เห็นนะที่เคสที่เห็นโหดๆก็คือขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละแล้วไม่ได้สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบใดๆเนาะแล้วก็ขับปุ๊บชนตูดกระบะแต่รถชนไม่พอเอาปากตัวเองเนี่ยไปจิ้มตูดเขาอีกเพราะฉะนั้นยังไงตรงนี้หายไปเลยไม่สามารถ identify ได้ว่าสิ่งไหนคือฟันหรือสิ่งไหนคือลิ้นที่อยู่ แล้วเราต้องทำอะไรต้องใส่ท่อช่วยหายใจคนเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงไปอุดเนาะต้อง protect airway เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากบอกคือหมวกกันน็อกเป็นสิ่งสำคัญที่สำคัญต้องใส่หมวกกันน็อกที่ได้คุณภาพไม่ใช่ว่าใส่เป็นเพราะไม่ให้ตำรวจจับ เข้าใจไหมเพราะว่าคุณเขาไม่ได้บังคับว่าเอ้ยฉันอยากจับคุณนะแต่เขาเป็นห่วงชีวิตคุณถ้าเกิดคุณใส่มันสามารถ protect ชีวิตหรือว่าบางคนบอกว่าไม่เป็นไรก็ตายมันไม่ตายไงถ้าเกิดมันไม่ตายแล้วมันกลายเป็นแบบอัมพฤกษ์อัมพาตพิการติดเตียงอย่างเงี้ยชีวิตมันทรมานมันจะมีโรคอีกมากมายตามมาคนในครอบครัวคุณอีกมากมายที่ต้องดูแลเพราะฉะนั้นสวมหมวกกันน็อกที่ได้มาตรฐานด้วยไม่ใช่ว่าชนปุ๊บหมวกกันน็อกแตกโป๊ะกระโหลกแตกโป๊ะสมองเละโป๊ะอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องเลือกของที่มันมีคุณภาพเนาะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่คิดว่าจะเกิดกับเราแต่คุณไม่รู้หรอกว่าเหตุใดจะเกิดจะเคยเจอเคสหนึ่งเป็นน้องผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์เด็กผู้หญิงซ้อนท้ายเป็นวัยเรียนเลยวัยมัธยมเด็กผู้ชายไม่ค่อยเป็นอะไรมากแต่เด็กผู้หญิงอ่ะต้องใส่ท่อช่วยหายใจเลือดออกในสมองแบบเยอะมากจำได้เคสนั้นแล้วน้องผู้ชายก็คือตอนนั้นน้องผู้ชายเป็นเลเวล 3 จำได้ไหมคุณผู้ชมเลเวล 3แต่น้องผู้หญิงเป็นเลเวล 1เนาะแล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจอะไรกันไปแล้วเจ้าก็ไม่ได้ตามจนสุดท้ายว่าน้องผู้หญิงเขาเป็นยังไงต่อนะแต่จำได้ว่าอาการไม่ดีมากๆพอถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจเลือดที่เห็นใน CT สแกนคือเยอะมากส่วนน้องผู้ชายพอจะใส่น้องผู้หญิงเสร็จก็มีเวลาไปดูน้องผู้ชายเนาะจะก็ดูน้องผู้ชายถามว่าพี่แบบเพื่อนผมเป็นไงบ้างครับอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเหมือนบ่นกับตัวเองแบบไม่น่าเลยแบบไม่น่าเลยแบบแค่นิดเดียวจริงๆคือน้องผู้หญิงอะสะกิดเขาดู TikTok นี้สิแล้วน้องผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วหันไปดูเขาบอกแค่วิเดียวจริงๆอะตุ้มนึกออกไหมแล้วทุกอย่างมันก็เปลี่ยนชีวิตไปเลยอะทั้งเขาแล้วก็เพื่อนเขาคือไม่ได้โทษน้องผู้ชายนะแต่หมายถึงว่าสมมติคิดเป็นเราขับมอเตอร์ไซค์แล้วเพื่อนเราแบบอาจจะพิการหรือเสียชีวิตใดๆก็ตามเนี่ยมันก็เป็นตราบาปส่วนน้องผู้หญิงที่มีอนาคตที่จะได้เติบโตเป็นคนดีหรือว่าทำประโยชน์ต่อในสังคมก็อาจจะต้องจบชีวิตลงหรือกลายเป็นพิการอย่างเงี้ยกับการที่เราประมาทแค่แบบเขาบอกแค่แบบเขาก็พูดคำนั้นซ้ำๆว่าไม่น่าเลยครับพี่แบบไม่น่าเลยแบบเหมือนเขาเสียใจแล้วก็บอกมันแค่แบบแค่แป๊บเดียวจริงๆแค่แป๊บเดียวเขาหันอย่างเงี้ยแล้วมันก็โครมเลยไงเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละมันคือเรื่องเศร้าที่หลายคนอาจจะไม่เห็นเพราะว่าหลายคนก็ไม่ได้แบบเราก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้เห็นอุบัติเหตุแต่พออย่างเจฟเนี่ยเราอยู่ในมุมที่เราอยู่ในห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉินเจ๊ก็เลยว่าจะใช้ชีวิตไม่ประมาทเพราะว่าอย่างสมัยก่อนเอาจริงๆเจ๊ก็เคยเป็นคนที่ประมาทในชีวิตมาก่อนเนาะเคยเป็นวัยรุ่นขับรถเร็วเคยเวลาใดๆอย่างเงี้ยก็ชอบความแบบรวดเร็วทันใจคงไม่เกิดกับเราหรอกแต่พอเรามีวันนึงที่เราได้ไปอยู่แล้วเราเห็นตัวอย่างอะก็ถือว่าคนไข้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นบทเรียนสำหรับเราด้วยนะว่าแบบเฮ้ยมันความตายหรือความเจ็บป่วยมันอยู่ใกล้มือเรามากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราอย่าประมาทมันคือคำนี้เลยว่าอย่าประมาทแต่บางทีเราไม่ประมาทแล้วคนอื่นประมาทมันก็เกิดขึ้นได้เนาะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ลดความเสี่ยงลงได้ระดับหนึ่งนั่นแหละจะเลยว่าจะก็โชคดีที่เห็นหลายๆอย่างแล้วก็ทำให้เราเปลี่ยนตัวเองทุกวันนี้ก็แบบพยายามขับรถไม่เร็วเกินเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้จริงอย่างที่ WHO กล่าวมานะครับเมืองไทยเนี่ยติดอันดับที่9ของโลกเลยเรื่องของอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรป้องกันไว้ก่อนเราจะได้ไม่ไปเกิดอุบัติเหตุหรือทำร้ายคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันแต่หลายๆคนผมคิดว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันไม่ดีแล้วก็คุณสามารถดื่มได้ในปริมาณที่เหมาะสมตามที่กฎหมายเขาระบุเอาไว้นะครับเนาะแต่อีกเรื่องนึงคือเรื่องการคุยโทรศัพท์เรื่องการโทรศัพท์หลายคนบอกว่าก็แค่เปิดหูฟังหรือว่าต่อกับเครื่องรถยนต์เนี่ยมันก็ไม่เห็นเป็นอันตรายนี่ก็ยังขับรถได้ปกติแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไปนั่งอ่านมานะครับเขาได้ทำการทดลองก็คือว่ามันแบ่งเป็นทั้งหมด3กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือคุยโทรศัพท์ไปขับรถไปกลุ่มที่2เนี่ยดื่มแอลกอฮอล์ถึง 0.8% เลยนะเมาเลยและกลุ่มที่3คือกลุ่มคอนโทรลไม่ดื่ม
แล้วก็ไม่คุยโทรศัพท์พี่เจี๊ยบคิดว่ากลุ่มไหนอ่ะน่าจะเกิดอุบัติเหตุได้มากที่สุดพี่คิดว่าเมาตามงานวิจัยนี้ละกันตามงานวิจัยนี้คุยโทรศัพท์เนี่ยเกิดอุบัติเหตุได้มากกว่าดื่มแอลกอฮอล์ 5.8 เท่าจริงปะจริงคือหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการดื่มแอลกอฮอล์มันทำให้เกิดอุบัติเหตุมากกว่า แต่สำหรับงานวิจัยเนี้ยเขาบอกอย่างนั้นมานะครับเนาะแล้วผลวิจัยอันเนี้ยครับพี่เจี๊ยบคิดว่ามันจริงหรือเปล่าครับในความคิดของพี่เจี๊ยบครับในความคิดของเจี๊ยบเนาะจะคิดว่าอย่างแรกเลยมันคงมีมูลอยู่แล้วแต่ว่าต้องไปดูจำนวน N ด้วยนะว่าเขากลุ่มวิจัยตัวอย่างขนาดไหนไม่ใช่เอามาแค่10คนหรือ50คนเนาะต้องไปดูว่าจำนวน N เนี่ยมันเยอะขนาดไหนว่าน่าเชื่อถือไหมแต่ว่าถ้าในความคิดเจี๊ยบจะเชื่อว่าการที่เราอะไรก็ตามที่ทำให้เราเสียสมาธิอ่ะเราจะไม่ได้จดจ่อกับบนท้องถนนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้อยู่แล้วซึ่งอันเนี้ยจะเชื่อว่ายังไงก็ตามถ้าเทียบกันระหว่างคนที่ไม่ได้คุยอะไรมีสมาธิกับถนนกับคนที่คุยโทรศัพท์ต่อให้ไม่ได้หยิบมือถือขึ้นมาคุยยังไงมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อยู่แล้วอย่างเช่นว่าแค่เราใจลอยนึกออกไหมมีเรื่องใดๆอยู่ในใจสมมติแบบมันติดค้างเรื่องนั้นอยู่แบบบางทีเราใจลอยอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ได้ดูอะไรที่อยู่ต่อหน้าแล้วมันฟึบขึ้นมาคือถ้ามันถนนตรงๆมันไม่มีอะไรแต่สมมติมีอะไรตัดหน้ามีอะไรบุ๊บเข้ามาเราจะไม่ได้มีสมาธิหรือสติในการที่จะจัดการปัญหาตรงหน้าได้พอคือมันแค่เสี้ยววิจริงๆใช่อย่างวันก่อนอะที่พี่ขับรถนี่ขับรถมาเลยแบบไม่แบบปกติเราจะเห็นแต่ฟุตเทจที่แบบคนขับรถชนกันแบบปุ้มแต่เนี้ยมันอยู่ในรถที่เรากำลังขับอยู่แล้วก็คือให้เห็นต่อหน้าเลยคือพี่ขับรถมาแล้วก็รู้สึกขอบคุณตัวเองมากในวันนั้นที่ฉันไม่ได้ขับรถเร็วขับรถแบบมีสติพอดีไม่ได้เกิดอะไรเพราะว่ารู้เลยพอเราไม่ได้ขับรถเร็วปุ๊บเราจัดการปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นคือรถจะแบบขับมาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีรถคันหน้าที่จะแบบจะไม่ค่อยจี้ตูดคนเดี๋ยวนี้เพราะว่าหลังจากการที่เราเพราะเดี๋ยวนี้เอาจริงๆนะด้วยความที่พอเราเห็นเยอะตอนที่เราไม่เห็นเยอะเราจะไม่ได้คิดอะไรเห็นภาพอะแต่เจ๊คือเห็นทุกอย่างเป็นภาพหมดว่าอ๋อถ้าเกิดจิ้มตูดเราจะโดนนี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราคืออะไรบ้างนึกออกไหมอุบัติเหตุเดี๋ยวถุงลมกระแทกหน้านู่นแบบคือไม่อยากให้เกิดใดๆอย่างเงี้ยเราจะเห็นทุกอย่างเป็นแมคานิซึมหมดเลยว่าฉันสามารถบาดเจ็บตรงไหนได้บ้างอาจจะก็ทิ้งระยะไว้แต่อยู่ดีๆขับรถดูไม่มีเหตุอันใดเลยอะแล้วที่อยู่ข้างหน้าอยู่ดีก็มีรถจากไหนก็ไม่รู้แบบขับมาแล้วก็มาซัดกันข้างหน้าแบบปุ้มเลยอ่ะแบบต่อหน้าจะที่จะแบบโชคดีเป็นระยะห่างเยอะเพราะวันนั้นขับ80โชคดีมากแต่ถ้า120ขึ้นไปเนี่ยว่าจะไปผสมโรงกับเขาอีกคนนึงอ่ะเพราะว่าคันหน้าจะแบบก็ขับมาดีๆของเขาแต่อยู่ดีมันเหมือนมีอีกคันนึงอ่ะที่มาจากไหนไม่รู้แล้วก็มาชนคันหน้าของเจ๊บะปั้งแล้วทุกอย่างก็คือเสียการทรงตัวคันนี้หมุนคันนั้นกระเด้งไปกระแทกแบรีเออร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราซึ่งอยู่ในรถอยู่ในเหตุการณ์นั้นแต่ก็คือจะยังไงเราก็คือไม่ได้เราก็ชะลอแล้วทีนี้เราก็เลยมีเวลาหลบหรือเวลาที่จะแบบดูเหตุการณ์ใดๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่าอุบัติเหตุมันมาจาก out of nowhere จริงๆอะแต่ถ้าเกิดจะอยู่ขาดสติจะกำลังแบบคุยโทรศัพท์หรือเมาส์มอยใดๆก็ตามจะอาจจะไม่มีสติแล้วอาจจะขับเร็วไปจี้ตูดเขาอยู่ใดๆอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะผสมลงไปอีกคนนึงแต่จะเชื่อว่าคันนั้นที่มาอย่างนั้นอะจะก็พยายามคิดมันไม่ได้มีอะไรเลยอยู่ดีเหมือนเขาเสียหลักหรืออะไรขับเร็วไหมครับเหมือนมันมาแล้วก็วึบมาเลยเจ๊ก็เลยคิดว่าเขาหลับในเพราะมันมาแปลกมากเขาเลยว่ามันไม่ได้มาแบบจุกมาแบบเหมือนไม่ได้มาแทรกมาตัดหน้าใดๆคือเหมือนอยู่ดีหักเหมาจากไหนก็มาปั้งเปลี่ยนเลนมาปึ้งเลยเพราะฉะนั้นจะคิดว่าเขาน่าจะหลับในเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกแล้วว่าถ้าเราไม่ได้มีสติหรือมีความโฟกัสอยู่บนถนนเนี่ยมันอุบัติเหตุมันก็จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแล้วก็ถ้าเราไม่พร้อมที่จะรับมือเนี่ยเราก็อาจจะเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยนั้นด้วยก็ได้ซึ่งแฟนเจ็บที่นั่งอยู่ข้างๆยังบอกว่าโชคดีมากเลยนะวันนั้นที่เธอขับแบบที่ไม่ใช่เขาขับเพราะเขาอาจจะแบบตกใจไร้สติไปอีกคนนึงแล้วก็อาจจะแบบเห็นแล้วตกใจอาจจะหักแล้วไปโดนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะว่าการมีสติและโฟกัสในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรามันสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกว่าคุณต้องถือมือถือแต่แค่ว่าเคยเห็นในหนังไหมที่เวลาในหนังอะทะเลาะกันนะจะต้องเป็นฉากในหนังว่าคู่ที่คุยมาด้วยกันเนี่ยสารแล้วรถบรรทุกก็จะเข้ามาคือฉากในหนังอะมูแล้วก็ชนประสานงานกันอย่างเงี้ยซึ่งจะเชื่อว่านั่นแหละมันคือการ distract จากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรามันทำให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อสิ่งนี้เลยไม่น่าแปลกใจถ้าเกิดวิจัยนี้จะแม่นยำแต่ถ้าเกิดเรื่องเทียบกับแอลกอฮอล์เนี่ยจะไม่แน่ใจเพราะว่าถ้าแอลกอฮอล์หนักมากจริงจะว่าแบบมันก็ไม่มีสติแล้วมันขาดสติยังไงมันเกิดอุบัติเหตุได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็เจอบ่อยมากในห้องฉุกเฉินที่ว่าคนแบบ
ขาดสติจากแอลกอฮอล์เยอะมากเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติไว้ตลอดเวลาแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยอย่างเช่นคนที่ขับรถยนต์เราก็ควรใส่ที่คาดเบลต์ที่คาดเข็มขัดถูกไหมครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุรวมไปถึงคนที่ขับมอเตอร์ไซค์และกันไม่ว่าคุณจะซ้อนหรือเป็นคนขับคุณก็ควรใส่หมวกกันน็อกอย่างที่เราพูดมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแค่คุณใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ลดอัตราการเสียชีวิตไปทั้งหมด 36% ด้วยนะครับเนาะแล้วอย่างน้อยมีคนรอดชีวิตจากการที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยเกือบ 5,000 คนเลยถ้าเทียบกับคุณไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกถึงแม้เป็นคนนั่งด้านหลังอย่างเช่นคุณไปนั่งมอไซค์วินอย่างเงี้ยคุณก็ควรขอเขาละกันนะครับว่าขอถึงแม้จะระยะสั้นนิดเดียวอ่ะการใส่หมวกกันน็อกมันก็ป้องกันได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวใช่เพราะว่าอย่างตัวอย่างนี้เนาะเพราะว่าเจอมาเยอะว่าคนซ้อนหลังอ่ะก็ไม่ใช่ว่าฉันจะปลอดภัยมันไม่ได้เหมือนนั่งรถนึกออกไหมขนาดนั่งรถอ่ะวันก่อนเจอเคสที่ว่าทุกคนในรถนั่งรถเก่งมากลับมาจากท่องเที่ยวแล้วอยู่ดีก็มีรถไหนก็ไม่รู้เนี่ยแหละมาชนปุ้มทุกคนในรถใส่เข็มขัดหมดแต่คนที่นั่งหลังอ่ะไม่ได้คาดเข็มขัดคนอื่นที่อยู่ในรถไม่เป็นอะไรเลยแต่เคสเนี้ยเชื่อไหมว่าสมองบุบแล้วก็ร่างไม่ได้กระเด้งออกไปจากนอกรถนะเคสที่ไม่ได้รัดเข็มขัดแต่เขานั่งหลังนะแล้วก็ไม่ได้คาดเข็มขัดแล้วตัวก็ไม่ได้พุ่งออกไปในรถแต่ว่าคือโหจะต้องแบบมันชนยังไงล่ะเลยก็พยายามนั่งนึกแมคานิซึมว่าเขาต้องเอาหัวไปกระแทกอะไรที่มันแรงขนาดนั้นอ่ะในคือเราก็คิดเบาะหลังมันชนแต่ว่าคือชนแรงจนหัวยุบอ่ะหัวยุบแบบเลือดออกแบบเยอะมากในสมองคือเคสนั้นจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วดูทรงไม่ดีเลยคือแบบดูเลือดออกเยอะมากแล้วก็มันเลยทำให้รู้ไงไม่ว่าคุณนั่งหน้าหรือนั่งหลังคุณต้องคาดเข็มขัดตลอดเพราะเมืองนอกเขาให้คาดตลอดนะใช่ซึ่งจะว่าเมืองไทยเราก็ควรจะคาดแล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดีพวกรถใหม่ๆมันจะแบบไม่คาดมันก็จะตึ้งตังแต่ว่าจะมีคนบางกลุ่มที่ประมาทก็คือไม่ฉันก็ยังไงจะไม่คาดหลอกขนาดเขาบังคับแล้วยังคาดหลอกยังคาดหลอกเนาะต้องให้ไปเห็นเคสนี้ซึ่งนั่งหลังแล้วก็คือกระแทกแรงมากจนจะกระแทกกับอะไรข้างบนหรอหรือพุ่งไปกระจกแล้วกลับมาเพราะว่าแบบมันแรงแบบแรงจนแบบหูนั่งหลังแล้วก็ยังอยู่ในที่ด้วยนะแต่ว่าคือสติไม่อยู่แล้วมาเลเวล 1เลยเคสเนี้ยมาใส่ท่อช่วยหายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าประมาทไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับคนซ้อนคนนั่งหน้านั่งหลังอะไรก็ตามที่ป้องกันอุบัติเหตุได้คือดีที่สุดสำคัญสำหรับคนที่มีลูกอ่อนคาร์ซีทเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันไม่ใช่แค่ว่าคุณสวมหมวกกันน็อกคุณคาดเข็มขัดสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการขับขี่ตามกฎจราจรเพราะว่าอย่างเจ๊เนี่ยเห็นตลอดขับรถปุ๊บจะต้องมีคนสวนหน้าบ้านจะได้หน้าหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหคือขับเป็นแบบกิจวัตรเลยอะต้องมีคนสวนเลนตลอดแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาคงคิดว่าแค่นิดเดียวเองมันประหยัดกว่าการที่เขาต้องไปอ้อมหรืออะไรอย่างนี้เยอะนะจะเชื่อว่าในความคิดของคนที่เขาย้อนสอนมาเพราะเขาคิดว่ามันสะดวกกว่ามันรวดเร็วกว่าแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเวลาอุบัติเหตุขึ้นมาที่มันเกิดขึ้นมาถ้าเกิดคุณสวนมาแล้วเกิดเจอรถชนเข้าไปอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นคือความสูญเสียมันหนักกว่าการที่คุณแค่เสียเวลาอ้อมนิดนึงเสียค่าน้ำมันเพิ่มอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยในการที่เซฟชีวิตเพราะว่าเอาจริงสิ่งที่คุณทำมันผิดกฎหมายอยู่แล้วในการย้อนสอนมันผิดกฎการจราจรแล้วมันสร้างความอันตรายให้ทั้งกับตัวคุณเองและผู้ที่ใช้ถนนร่วมกับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราขับขี่ตามกฎจราจรทั้งเรื่องความเร็วหรือว่ากฎหมายต่างๆจะว่ามันสำคัญที่สุดรวบๆก็คือเรื่องของบนท้องถนนเนี่ยหนึ่งก็คือระมัดระวังทำตามกฎหมายที่เขาบอกว่าความเร็วเท่าไหร่ป้องกันตัวเองเนาะไม่ว่าจะเป็นการคาดเข็มขัดหรือว่าการใส่หมวกกันน็อกแล้วก็แน่นอนเรื่องของการคุยโทรศัพท์หรือว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็ทำให้สติของคุณมันอาจจะทำงานไม่ดีเท่ากับตอนที่คุณไม่ดื่มและไม่คุยแล้วกันคราวนี้ขอพูดเรื่องของเราพูดเรื่องของรถแล้วเราขอพูดเรื่องของอาหารบ้าง3 เดือนก่อนเนี่ยผมไปเห็นข่าวมาคุณปุ๊กลุกฝนทิพย์เขากำลังกินยาอาหารเสริมแล้วก็ดื่มน้ำตามคราวนี้มันติดคอโชคดีที่แฟนเขาอยู่ตรงนั้นแล้วช่วยทำให้ยาออกมาได้คราวนี้เนี่ยในพี่เจี๊ยบในฐานะหมอฉุกเฉินเนี่ยถ้าเวลาเราเจอเคสที่อาหารหรืออะไรติดคอเนี่ยควรต้องช่วยยังไงบ้างครับอย่างแรกเลยเนาะเราต้องประเมินก่อนว่าผู้ป่วยหรือผู้ประสบเหตุคนนั้นน่ะเขายังสามารถไอออกเองได้ไหมยังมีเสียงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีเราก็ช่วยโปรโมทให้เขาไอออกมาให้ได้ใช่อาจจะตบหลังหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเขามีสัญลักษณ์กับ choking sign คือแบบเอามือมาบีบรัดคออย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีเสียงแล้วอ่ะนั่นแหละเราก็ให้การช่วยเหลือทันทีก็คือการทำ Heimlich maneuver เนาะเข้าไปด้านหลังของผู้ป่วยแล้วก็เอามือเนี่ยโอบรอบตัวผู้ป่วยแล้วก็
ประมาณตรงที่เขาจะบอกว่าให้ทำเหมือนสัญลักษณ์ I love you อ่ะใช่ ตรงเนี้ย okay. เอานิ้วก้อยเนาะวางไว้ตรงสะดือใช่แล้วก็นี่นิ้วโป้งเราจะอยู่ตรงนี้พอดีแล้วเราก็จะโอบมันจะเป็นอยู่ช่วงลิ้นปี่ของผู้ป่วยเราก็ไปอ้อมข้างหลังเขาแล้วเราก็กระตุกรัดกระตุกแรงๆคือไม่ใช่รัดเข้าไปตรงๆมันจะเป็นด้าน inward upward มันจะปึ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ทำจนกว่าของจะหลุดแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเกิดทำแล้วไม่หลุดแล้วผู้ป่วยลงไปแบบหมดสติไม่หายใจก็ต้อง CPR ต่อใช่มันก็คือสิ่งนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรู้เพิ่มเติมเรื่องพวกทำ hemorrhage maneuver อย่างเงี้ยก็สามารถกดเซิร์ชได้ตาม Google หรือว่าตาม YouTube มีเราจะเชื่อว่าหลายๆคนควรจะศึกษาไว้ด้วยได้ครับก็คืออย่างน้อยให้ถ้าเรามีโอกาสช่วยเขาก็ไปเรียนรู้วิธีการก่อนกันว่าวิธีการของเขาทำยังไงนะครับเรียนให้ถูกต้องแล้วก็เราจะได้ช่วยเวลาที่เราสังเกตใครในครอบครัวของเราที่แบบมีอาหารหรือยาติดคอก็รีบช่วยให้เร็วมากที่สุดใช่แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดเราตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเนี่ยโทร1669ได้เพราะว่าเขามีสายที่ทั้งช่วยคัดกรองแล้วก็ช่วยแนะนำวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นต่างๆโอเคครับคราวนี้ขอมาพูดเรื่องโรคบ้างโรคหลักๆที่วันนี้ขอจะพูดกันคือเรื่องโรคเบาหวานโรคหัวใจและโรคสมองละกันนะครับเนาะคือหมอเข้าใจว่าเราอาจจะมีคนในครอบครัวที่เป็นโรคนี้ขออันแรกเลยโรคเบาหวานละกันเวลาโรคเบาหวานที่มันน่ากลัวมากๆเช่นน้ำตาลตกต่ำมากๆกับน้ำตาลสูงมากๆเนี่ยคนไข้เขาจะมาด้วยอาการอะไรแล้วเราต้องช่วยยังไงบ้างอะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นอาการที่น้ำตาลต่ำมากเนาะจนแบบทำให้คนไข้เนี่ยบางคนไม่มีสติเรียกไม่รู้สึกตัวส่วนใหญ่จะเจอชิปคอมเพลนคือประวัติที่นำให้คนไข้มาหาหมอเนี่ยในเคสที่น้ำตาลต่ำคือญาติปลุกเรียกไม่รู้สึกตัวซึมปลุกไม่ตื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นสิ่งที่เจอมาบ่อยๆคำเนี้ยหรือว่าพูดไม่รู้เรื่องไม่สามารถแบบเขาเรียกว่าความรู้สึกตัวเปลี่ยนไปเนี่ยจะเจอในพวกที่เป็นน้ำตาลต่ำมากคือผู้ป่วยเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นผู้ป่วยเบาหวานที่ช่วงนั้นอาจจะมีอาการเจ็บป่วยที่ทำให้กินข้าวได้ไม่เหมือนเดิมก็จะทำให้กินแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยช่วงถ้าเกิดกินข้าวไม่ได้แล้วต้องจัดการยังไงกับยาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะกินยาเท่าเดิมพอกินยาเท่าเดิมไปกินข้าวไม่ได้สุดท้ายเขาก็เกิดภาวะน้ำตาลต่ำหรือบางทีก็จะเจอในเคสที่คนไข้บางทีจัดยาเองแล้วตาไม่ดีบางคนต้องใช้ยาฉีดด้วยฉีดเกินกินเกินอย่างเงี้ยก็จะเจอมาเยอะหรือว่าบางคนก็เกิดจากการอินเฟคชันต่างๆอะไรเงี้ยทำให้ร่างกายมันเปลี่ยนไปก็เจอได้คนไข้ก็จะมาด้วยไม่รู้สึกตัวเลยก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นเลเวล 1 ที่เจอเนาะเพราะฉะนั้นเฮ้ยแบบปลุกไม่ตื่นเนี่ยแต่พอตรวจ DTX ปุ๊บเจาะไปน้ำตาลปลายนิ้วเจอต่ำปุ๊บพี่ก็สั่งน้ำตาลพุชให้น้ำตาล 50% กลูโคสเงี้ยให้ไปปุ๊บคนไข้ก็จะตื่นเลยเหมือนแบบว่าได้ยาพิเศษเหมือนรดน้ำต้นไม้อะจากต้นไม้ที่เหมือนจะตายแล้วอะรดปุ๊บเฮ้ยตื่นแบบยายตื่นยายเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าโอเคเป็นน้ำตาลต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็ต้องไปหาสาเหตุอีกว่าทำไมต่ำกินยาเกินหรือว่าช่วงนี้กินข้าวไม่ได้พอบางคนก็พอสืบสาวไปได้กินข้าวไม่ได้มีการติดเชื้ออีกทำให้เขากินข้าวไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะก็จัดการกันไปแล้วก็ถ้าเกิดในกรณีน้ำตาลสูงเนี่ยก็ถ้าสูงเยอะเขาจะเรียกว่าเจอเป็นโรค DKA ได้ก็คือเหมือนเลือดเราอะน้ำตาลสูงจนเลือดเป็นกรดเนาะเพราะร่างกายมันไม่สามารถเอาน้ำตาลปกติไปใช้ได้มันต้องไปใช้ระบบอีกระบบนึงในการทำให้เลือดที่ออกมาเนี่ยมันเป็นกรดพอเลือดของคนเราเป็นกรดเนี่ยมันก็จะทำให้การหายใจผิดไปละแล้วก็พอคำว่าเลือดเป็นกรดเนี่ยมันคือหนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ป่วยได้เลยเนาะถ้าเกิดถ้าเราได้มีความรู้เรื่องพวกนี้อย่างเช่นจะเป็นหมอฉุกเฉินเราจะต้องรู้ว่าสาเหตุอันใดที่ทำให้ผู้ป่วยมาเสียชีวิตได้หนึ่งก็คือเลือดเป็นกรดและเนี่ยแหละการที่คุณขาดยาเบาหวานคุณเป็นเบาหวานไม่ได้ดูแลตัวเองจนปล่อยให้เลือดเป็นกรดคุณก็เสี่ยงการเสียชีวิตสูงมากพวกนี้ก็จะมาด้วยหายใจหอบนี้เลยจนบางคนต้องใส่ท่อช่วยหายใจมาด้วยภาวะขาดน้ำฉี่เยอะน้ำตาลเลือดข้นอะไรอย่างเงี้ยก็อันตรายมากเป็นภาวะที่เจอได้แล้วส่วนใหญ่ก็จะแบบมาด้วยการขาดยาแบบไม่ได้ไปรับยาเปลี่ยนที่อยู่หรือว่าไม่มีเวลาไปอะไรเงี้ยซึ่งคนส่วนใหญ่ชอบประมาทกับชีวิตที่เจอเพราะว่าอย่างที่จะพยายามย้ำเสมอว่าถึงแม้จะเป็นหมอฉุกเฉินนะแต่จะย้ำเตือนเสมอว่าไอ้โรคที่หมอเจอโหดๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสโตรกก็คือเส้นเลือดในสมองหรือว่าการที่คุณเป็นเส้นเลือดในสมองแตกตีบตันเป็นโรคหัวใจหรือใดๆก็ตามเนี่ยมันมาจากไอ้โรคเบสิกที่คุณคิดว่ามันไม่เป็นอะไรอ่ะไขมันเบาหวานความดันเพราะคนส่วนใหญ่ก็มันไม่แสดงอาการอะไรนี่ก็แบบเบาหวานก็แค่ฉี่บ่อยหรือหิวน้ำหยุดยาไปก็
ก็ไม่ได้มีแสดงแบบเจ็บปวดอะไรหรือความดันก็เหมือนกันบางคนก็ไม่มีอาการทำไมแต่ว่าพอมาตรวจปุ๊บ BP 200 110อะไรอย่างเงี้ยเนื้อออกมามันไม่ได้ไงถึงแม้มันไม่แสดงออกมาให้คุณเห็นวันนี้แต่บางทีวันใดก็ตามที่มันแสดงคุณอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นคนปกติแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้แล้วว่าคุณมีโรคประจำตัวอย่างเช่นไขมันเบาหวานความดันอย่างเงี้ยคุณต้องพบหมออย่างสม่ำเสมอไปหาคุณหมอตามนัดกินยาตามหมอสั่งบางคนชอบหยุดยาเองก็กินแล้วก็ไม่มีอะไรก็เลยหยุดยาหรือบางคนบอกว่ากินยาความดันแล้วไปตรวจความดันปกติเลยเลิกกินยาก็ที่มันปกติเพราะคุณกินยาอยู่นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดคุณหยุดกินยาไปความดันมันก็จะอาจจะขึ้นกลับมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากหยุดยาขอให้คุณหมอเป็นคนสั่งดีกว่าแล้วก็จะเจออีกกรณีที่บอกว่าก็กินยานี้แล้วมันรู้สึกไม่ดีก็เลยหยุดยาไปไม่ได้ไปหาหมอแต่สิ่งนี้จะบอกเลยว่ามันสำคัญมากเนาะเวลาที่คุณกินยาอะไรก็ตามแล้วคุณรู้สึกไม่ดีอาจจะเกิดจาก side effect หรือแพ้ยาใดๆเนี่ยคุณหยุดยาได้ไม่เป็นไรแต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้องกลับไปหาหมอเพื่อบอกเขาว่าฉันกินสิ่งนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้เราจะมียาตัวอื่นทดแทนให้หรือดูว่าคุณแพ้ยาจริงหรือเปล่าถ้าแพ้ยาจริงจะได้ออกไปแพ้ยาให้เพื่อป้องกันอันตรายในภายภาคหน้าถ้าเกิดคุณจะรับยาในกลุ่มเดียวกันหรือใดๆก็ตามแต่ถ้าเกิดกินแล้วมันไม่ดีหมอเขาก็จะมีกลุ่มยาอื่นเปลี่ยนให้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะหรือกลุ่มยาบางตัวเนี่ยในยาความดันบางทีมันกินแล้วทำให้ไอเยอะหรือขาบวมอะไรเงี้ยเขาก็มีเปลี่ยนยาตัวอื่นซึ่งมันอาจจะเป็นผลข้างเคียงของยาเกิดขึ้นแต่ไม่แนะนำว่าให้หยุดยาเองบอกกินแล้วก็ไม่กินแล้วรู้สึกไม่ดีเลยไม่กินอย่างเงี้ยแล้วเปลี่ยนยาเองอะครับไม่เปลี่ยนยาเองบางคนไม่เปลี่ยนด้วยบางคนไปเอาของเพื่อนของพี่สาวมากินอันนี้เจอจริงไม่ใช่เรื่องเล่นๆคือแบบข้างบ้านใช่คือจะแบบซีเรียสมากกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณมีโรคประจำตัวแล้วอ่ะมันคือโรคที่ติดตัวเพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลร่างกายให้ดีต้องกินยาตามหมอสั่งมันไม่ได้ว่าคุณหยุดกินยาไปแล้วคุณไม่ได้แสดงอาการคือคุณหายแต่วันใดวันหนึ่งคุณจะได้มาพบเจอกับคุณหมอในห้องฉุกเฉินแบบเจี๊ยบก็คือพอขาดยาเลือดคุณเป็นกรดบางคนมาด้วยเสียชีวิตบางคนมาด้วยหายใจหอบเหนื่อยจนต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือคนที่เป็นความดันไม่ได้กินยามาด้วยเส้นเลือดสมองแตกตีบตันเจอบ่อยมากๆมาปุ๊บสุดท้ายทำอะไรไม่ได้แล้วบอกว่าขาดยามา 5-6 เดือนครับเป็นอัมพาตกลับบ้านไปอย่างเงี้ยคือก็1อย่าหยุดยาเองแต่ต้องไปหาหมอเนาะหรือว่าต้องปรับเปลี่ยนคือเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดคุณกินยาแล้วอย่างเช่นมีผื่นเงี้ยมันต้องหยุดอยู่แล้วว่าคุณแพ้ยาหรืออะไรหรือเปล่าหรือว่า side effect บางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกรับไม่ได้เนี่ยคุณควรจะหยุดแหละแล้วก็รีบนัดหมอให้เร็วที่สุดเพื่อกลับไปปรึกษาคุณหมอว่าเฮ้ยมันกินแล้วมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแต่พอคนที่เป็นโรคประจำตัวมันต้องได้ยาไงเพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะได้รีบเปลี่ยนตัวยาหรือบันทึกไว้ว่าตัวนี้กินได้ตัวนี้กินไม่ได้เนาะแต่ไม่ใช่ว่าหยุดยาเองแล้วก็เลิกไปหาหมอเลยเพราะรู้สึกว่ากินไปก็ไม่หายอะไรเงี้ยไปหายาต้มกินเองเงี้ยจะไม่แนะนำเลยเพราะว่าบางทีพวกยาต้มยาหม้อยาสมุนไพรบางทีมันคือพวกสเตียรอยด์คนส่วนใหญ่จะคิดว่าเฮ้ยมันแบบยาวิเศษกินแล้วแบบมันหายอ่ะเพราะว่ามันเป็นสเตียรอยด์มันไปกดภูมิของคุณในบางส่วนเนาะคือเราไม่รู้หรอกว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมส่วนใหญ่บางทีมันเป็นพวกใส่สเตียรอยด์มาหลอกเราแต่ถ้าเกิดเป็นยาที่มันสมุนไพรจริงอะไรเงี้ยก็ต้องแนะนำให้เจอกับคุณหมอแพทย์แผนไทยที่ได้รับการรับรองเนาะตามมาตรฐานอะไรเงี้ยจะว่าน่าจะดีกว่าแล้วคราวนี้เรื่องโรคหัวใจนะครับคนไข้ที่มาด้วยโรคหัวใจแล้วเหมือนแบบจะเป็นฮาร์ทแอทแทคเนี้ยเขาจะมีไซน์อะไรบ้างอะครับอย่างเช่นคำว่าโรคหัวใจเนี่ยจริงๆมันครอบคลุมหลายอย่างเนาะอย่างเวลาจะอยากให้คนไข้ทุกคนมีความรู้ในสิ่งที่ตัวเองเป็นด้วยเนาะเวลาที่เพราะเราไม่ใช่หมอประจำเขาเราเป็นหมอในห้องฉุกเฉินเวลาเราถามเนี่ยก็ต้องรู้โรคประจำตัวว่าคุณมีโรคประจำตัวใดๆบ้างเนี่ยหลายคนจะบอกว่าเป็นโรคหัวใจแต่เขาไม่รู้ว่าโรคหัวใจที่เขาเป็นคืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนถ้ารู้ว่าตัวเองมีโรคอะไรอาจจะจดใส่กระดาษใส่กระเป๋าตังค์ไว้หรือใดๆก็ตามเวลาที่มันเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วต้องเจอหมอที่ไม่เคยมีประวัติการรักษาคุณมาก่อนก็คือส่วนใหญ่จะเป็นหมอฉุกเฉินนี่แหละที่ต้องพยายามได้ประวัติให้ดีที่สุดเพื่อทำการรักษาเนี่ยต้องให้รู้อย่างเช่นโรคหัวใจคุณเป็นโรคหัวใจแบบไหนหัวใจมีหลายแบบไม่ใช่ว่าทุกคนโรคหัวใจคือเป็นแบบเดียวกันหมดเนื้อออกไหมมันไม่เหมือนกันอย่างเช่นเบาหวานอย่างเงี้ยมันก็ยังมี type 1 type 2หรือใดๆก็ตามโรคหัวใจเนี่ยก็จะมีแบบโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะได้โรคหัวใจขาดเลือดพวกหัวใจโตหัวใจใดๆก็ตามโรคลิ้นหัวใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คร่าวๆอยากได้ประวัติแล้วก็มันแนวทางมันคนละเรื่องไงถ้าเกิดคุณเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะกับคุณเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอย่างเงี้ยเวลาที่มาที่ห้องฉุกเฉินหมอก็จะได้มีไอเดียหน่อยว่าโรคหัวใจที่คุณเป็นมันคือแนวไหนเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปถามคุณหมอนะคะว่าโรคหัวใจที่ฉันพูดเนี่ยมันคือโรคหัวใจอะไรจะได้บอกหมอที่ต้องรักษาต่อถูก
ส่วนโรคหัวใจส่วนใหญ่ที่อย่างที่น้องหมอจิมมี่ถามมาว่าคนที่มาด้วยโรคหัวใจตามละครที่เราจะเห็น ก็คือโรคหัวใจตามละครเนี่ยที่เราจะเห็นก็คือแบบเหมือนเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกแล้วก็ล้มลงใช่ไหมแล้วก็เสียชีวิตพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก็คืออธิบายให้ฟังก่อนว่าในหัวใจคนเราเนี่ยถึงแม้หัวใจจะเป็นตัวที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายต่างๆแต่ด้วยตัวมันเองที่มันจะสูบฉีดเลือดเนี่ยกล้ามหัวใจก็มีกล้ามเนื้อเพื่อทำงานในการขยับใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวหัวใจเองก็ต้องมีหลอดเลือดเพื่อมาเลี้ยงกล้ามเนื้อให้เขายังทำงานได้อยู่แต่เมื่อใดก็ตามหลอดเลือดของไอ้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยที่ทำงานบีบตัวเนี่ยมันตีบมันตันเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อหัวใจก็ขาดเลือดพอกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก็เหมือนโรงงานหลักที่คอยส่งเลือดไปเลี้ยงทั้งร่างกายมันพังลงเพราะฉะนั้นคุณก็จะสิ้นชีพนึกออกไหมเลือดก็ไม่สามารถไปเลี้ยงได้ก็หัวใจก็หยุดเต้นหยุดทำงานก็เสียชีวิตลงซึ่งอันเนี้ยเป็นหนึ่งในความฉุกเฉินที่ต้องมาที่ห้องฉุกเฉินโดยด่วนเพราะว่าต้องรีบได้รับการรักษาถ้าเกิดไม่ทำการรักษาทันท่วงทีคุณอาจจะเสียชีวิตได้เลยบางคนเนี่ยเจอมาเจ็บหน้าอกเนาะส่วนใหญ่อาการอย่างที่น้องจิมมี่ถามว่าเขาจะมาพรีเซนต์ด้วยอาการอะไรก็อย่างแรกเลยคือแน่นหน้าอกเจ็บแน่นหน้าอกแล้วก็บางทีมันไม่ได้เหมือนตาม textbook เหมือนเวลาที่เราเรียนหนังสือว่าต้องมาล้าวแขนซ้ายกรามซ้ายคือมันไม่ต้องครบเนาะบางคนยิ่งถ้าเกิดบางคนเป็นโรคเบาหวานผู้หญิงสูงอายุเนี่ยบางทีอาการเขาไม่ชัดเจนด้วยอาการเขาจะก้ำกึ่งเหมือนเป็นเกิร์ดเหมือนจุกกดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆพอทำขึ้นไฟฟ้าหัวใจหรือดูอะไรคุณป้าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอย่างเงี้ยก็ต้องรีบทำการรักษาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถ้ามีอาการเจ็บแน่นหน้าอกเนี่ยให้รีบมาโรงพยาบาลให้คุณหมอตรวจดูจะดีที่สุดอย่าคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเจอไม่เป็นไรหรอกหลายครั้งก็จะสุดท้ายก็ญาติก็จะไปพบเจอนอนไม่หายใจแล้วเสียชีวิตแล้วที่บ้านอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้ตัวเองเนาะแล้วก็ถ้ามีอาการพวกนี้ให้รีบไปหาหมอแต่ว่าที่สำคัญก็คือโรคพวกนี้มันก็นำมาจากโรคที่พี่บอกแหละว่าไขมันเบาหวานความดันเนาะการที่เส้นเลือดหัวใจของคุณตีบเนี่ยมันก็มาจากโรคประจำตัวหรือพฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างเช่นสูบบุหรี่เนี่ยเพิ่มพวกหลอดเลือดก็จะไม่ค่อยดีใช่ไหมหลอดเลือดก็จะมีความแข็งตัวหรือว่าพวกความดันก็จะสูงก็จะทำให้มีปัญหากับพวกเส้นเลือดหรือว่าพวกโรคไขมันต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เส้นเลือดเนี่ยเราไม่ได้สะอาดที่จะแบบเหมือนflow มันจะเหมือนท่อน้ำพูดให้คนทั่วไปเข้าใจง่ายๆคือหลอดเลือดพวกนี้จะเหมือนท่อน้ำเมื่อใดก็ตามที่ท่อน้ำมันแก่มันเก่าสนิมขึ้นเหมือนในท่อน้ำเคยไหมเวลาที่ไม่ได้เปิดใช้นานๆแล้วไปเปิดปุ๊บมันจะปุกแล้วก็จะมีแบบคราบอะไรก็ไม่รู้แบบพวกตะไคร่ตะกอนหลุดออกมาเพราะฉะนั้นหัวใจเส้นเลือดของเราก็เหมือนกันถ้าเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลือดแล้วก็ไหลธรรมดาไม่ค่อยได้สูบฉีดพวกตะกอนก็มาสะสมอยู่ตามหลอดเลือดได้เนาะก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคทั้งสโตรกเส้นเลือดหัวใจอุดตันหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่คุณออกกำลังกายเป็นประจำมันก็ทำให้เหมือนมันฉีดแรงขึ้นมันก็ทำให้เส้นเลือดเรามันทั้งโฟลขึ้นหัวใจแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังสำหรับคนที่เป็นภาวะสโตรกเราจะใช้กฎคำว่า fast F face หน้า A arm แขนS speech ก็คือคำพูดและ T ก็คือ time นั่นเองหรือเวลาทำไมมันต้องเป็น 4.5 ชั่วโมงโอเคก็คือ 4.5 ชั่วโมงก็เพราะว่าเราจะมี golden period ในการที่รักษาคนไข้ถ้าเกิดสมมุติมาตรวจแล้วเนี่ยคุณเป็นสโตรกก็คือเส้นเลือดในสมองเนี่ยมันติดตันหรือแตกมันจะมีทั้ง ischemic เนาะกับ hemorrhagic stroke ซึ่งถ้าเป็น hemorrhagic คือเส้นเลือดสมองแตกเนี่ยก็ให้ยาไม่ได้เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องไปทำการผ่าตัดเอาคลอตเลือดอะไรออกแล้วก็รอ recovery เนาะแต่ส่วนถ้าเป็น ischemic stroke ซึ่งคือเส้นเลือดเนี่ยมันไม่ได้แตกแต่มันตีบตันมันมี something ไปอุดเนี่ยเขาจะมียาที่สามารถให้แล้วไปสลายไอตัวที่มันอุดอยู่เนี่ยทำให้มันแบบเหมือนเปิดเลือดก็จะกลับมาเลี้ยงสมองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมาทันใน 4.5 ชั่วโมงแล้วสามารถรับยานี้ได้คุณก็มีโอกาสที่อาจจะกลับมาเป็นปกติได้เพราะว่าถ้าเกิดมาสายกว่านี้การให้ยามันอาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดีเพราะว่ายาตัวนี้มันให้ไปมันอาจจะมีโอกาสทำให้เลือดออกในส่วนอื่นได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาเกินเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยนิยมให้กันใช่ก็ไม่ให้ต้องขึ้นอยู่กับคุณหมอที่เป็นคุณหมอทางด้านระบบประสาทพิจารณาแต่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งก็คือการที่เราไปลากคลอตออกมาเลยซึ่งตัวนี้มันก็จะมากกว่า 4.5 ชั่วโมงแหละแต่ก็ต้องให้คุณหมอทางนิวโรเมดเป็นผู้ประเมินว่าผู้ป่วยคนนี้ทำได้ทำไม่ได้เพราะว่ามันต้องดูด้วยมันตีบแบบไหนตีบเยอะตีบน้อยอะไรอย่างเงี้ยที่จะทำหัดอาการนั้นได้แต่ว่าที่จะแนะนำคือถ้าคุณเริ่มมีอาการให้รีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดใช่ก็คือมาเร็วที่สุดยิ่งดี
เนาะแล้วที่เหลือให้คุณหมอเป็นคนตัดสินแต่ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวฉันค่อยไปอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะมันจะนับเวลาตั้งแต่คุณเริ่มเป็นเลยนะแล้วก็จะเป็นนับเวลาตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่คุณยังเป็นปกติอยู่อย่างเช่นว่าคุณเข้านอนตอน20:00 นแต่ตื่นเช้ามา7:00 นตื่นมาปุ๊บปากเบี้ยวเลยแขนขาอ่อนแรงพูดไม่ชัดเนี่ยก็จะนับว่าเวลาครั้งสุดท้ายที่ last seen normal ก็คือตอน20:00 นคุณมา7:00 นคุณอาจจะไม่ได้รับการได้ยาแล้วเนาะแต่ถ้าสมมติเข้านอน20:00 นตื่นมาตีสี่ยังปกติอยู่กลับไปนอนใหม่อีกทีตื่นมาตอน7:00 นแล้วเป็นเลยอย่างนี้ยังมีเวลาอยู่นะ3 ชั่วโมงรีบไปรีบมาเนาะโอเคแต่ต่อให้คุณเกินหลายชั่วโมงไปแล้วก็มาเถอะมาเพราะว่าใน3 วันเนี่ยบางทีมันยังมีการที่มันจะขาดเลือดมากขึ้นได้บางคนอาการทรุดลงคนต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือพอคุณตีบตันไปแล้วไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นอัมพาตอย่างนั้นตลอดไปอย่างเจอคนไข้รายหนึ่งมาคือเขามาด้วยแขนขาอ่อนแรงเลยแต่เขามาสายมาช้าไม่ได้รับยา TPA ในการที่จะสลายไอ้สิ่งที่อุดตันได้แต่พอเขามาได้กินยานู่นยานี่แล้วก็ได้ให้น้ำเกลือทำให้โฟในหัวดีขึ้นตอนเนี้ยพี่หมอที่รู้จักกันที่โรงพยาบาลส่งมาให้ดูว่าคนไข้นี้กลับมายืนได้แล้วนะตอนแรกเขาร้องห่มร้องไห้ว่าชีวิตเขาจบแล้วอย่างเงี้ยแต่พอเขาได้รับการรักษาได้ทำกายภาพตอนนี้เขากลับมายืนได้แล้วเพราะแต่ขอย้อนไปหน่อยว่าไอการที่คุณเป็นสโตรกเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องฟาสต์ครบนะเข้าใจป่ะไม่ใช่ว่าต้องครบ4 ข้อแขนฉันล่วงแล้วแต่ฉันยังพูดชัดอยู่ฉันไม่ไปหาหมออย่างเงี้ยแค่ข้อใดข้อหนึ่งอ่ะก็ไปมานึกออกไหมเหมือนมุมปากตกพูดไม่ชัดเนี่ยก็มาแล้วนึกออกไหมหรือว่าบางทีมันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดแบบโอ้โหฉันจะอ่อนแรงครึ่งซีกให้เห็นเนาะคือบางคนอาจจะมาพรีเซนต์ด้วยอาการชาแทนก็ได้บางคนแบบชาครึ่งซีกหรืออะไรที่เหมือนรู้สึกว่าเหมือนน้ำลายไหลอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าภาพมองไม่ชัดอะไรพวกนี้ก็มาอย่างใดอย่างหนึ่งก็รีบไปเถอะมาโรงพยาบาลเลยไม่ต้องให้ครบไครทีเรียขนาดนั้นคราวนี้นอกจากเรื่องของการเมื่อกี้คุยเรื่องของการหยุดเลือดแล้วถูกไหมครับหลายคนอาจจะบอกโดยเฉพาะถ้าเป็นลูกๆหลานๆเนี่ยเวลาอยู่ที่บ้านแล้วเจอผู้ใหญ่ที่มีโรคประจำตัวเยอะแล้วเขาหมดสติเป็นลมไปเลยเนี่ยเราต้องเข้าไปช่วยยังไงบ้างครับคือต้องดูก่อนว่าหมดสติเป็นลมเนาะคืออันเนี้ยอย่างแรกเลยเราก็ตามสเต็ปเลยถ้าเกิดใครเคยเรียน CPR มาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีเนาะสิ่งแรกคือเราต้องอย่างที่จะบอกไปแล้ว scene safety ข้อแรกดูนะบ้านเราก็น่าจะปลอดภัยนะแต่บางคนอาจจะเจอไฟช็อตอยู่ในบ้านนึกออกไหมแล้วเราวิ่งเข้าไปอีกคนนึงเราจะเป็นผู้ประสบภัยโดนไฟช็อตแทนเพราะฉะนั้นก็ประเมินสถานการณ์เสมอเนาะว่าเฮ้ยมันปลอดภัยไหมถ้าปลอดภัยเข้าไปปุ๊บสิ่งถัดมาที่เราต้องทำก็คือเช็คレスปอนส์ผู้ป่วยดูว่าเขามีสติไหมถ้าเกิดคนไข้ที่อยู่ดีตื่นดีๆเงี้ยไปเจอนอนนิ่งเงี้ยแสดงว่าผิดปกติแล้วเราก็ต้อง call for help ขอความช่วยเหลือโทร1669เพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็เปิด speaker phone ไปเลยเขาจะได้แนะนำต่อไปถัดมาเราก็ต้องมาเช็คbreathing คือดูว่าเขาหายใจไม่หายใจถ้าเกิดเขาไม่หายใจแสดงว่าเขาก็น่าจะหัวใจหยุดเต้นเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มทำ CPR ทันทีแต่ถ้าเกิดเขายังหายใจอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยรอให้ความช่วยเหลือมารอรับใช่ก็คือต้องรอให้ทางกู้ชีพหรืออะไรเงี้ยนำตัวส่งโรงพยาบาลหลายคนก็จะเกิดคำถามว่าแล้วทำไมไม่พาไปส่งโรงพยาบาลเองจะเร็วกว่าไหมหรืออะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยพอถ้าเกิดเหตุอย่างเงี้ยทางปลายสายเขาจะประเมินสถานการณ์ให้ว่าเฮ้ยมันเป็นเหตุฉุกเฉินระดับไหนต้องใช้รถพยาบาลที่เขาเรียกว่าเป็นรถแอดวานซ์ไหมคือรถที่มีอุปกรณ์พร้อมมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลอะไรอย่างนี้หรือเป็นรถเบสิกถ้าเกิดอย่างเงี้ยหมดสติไม่รู้สึกตัวแต่ว่ายังมีลมหายใจอยู่ก็อาจจะเป็นลมใช่ไหมซึ่งคำว่าเป็นลมของบ้านเรากับชาวบ้านกับหมอเนี่ยมันคนละแบบคือเป็นลมของหมอเนี่ยเกิดได้หลายสาเหตุมากแบบมากๆไม่รู้อาจจะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดหรือเปล่าหรือใดๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องneedอุปกรณ์ขั้นสูงระหว่างทางที่ transfer คนไข้ไปเนี่ยก็การที่เรามีรถพยาบาลมันมีอุปกรณ์เหมือนช่วยเขาเรียกว่าอะไรช่วยป้องกันเบื้องต้นก่อนได้ดีแล้วก็สมมุติคุณไปเจอเหตุใดๆแล้วถ้าเกิดรถมันอาจจะติดนานขึ้นการที่คุณอยู่กับอุปกรณ์หรือว่ายาต่างๆได้ใกล้ตัวขึ้นเนี่ยมันก็ดีกว่าอย่างเมื่อกี้พี่เจี๊ยบพูดมาเรื่องของ CPR CPR เนี่ยมันต้องทำยังไงต้องกดกี่ครั้งแล้วกดลึกเท่าไหร่อย่างนี้ก่อน CPR เนาะก็คืออย่างที่ทุกคนรู้จักเนาะก็คือการกู้ชีพนั่นแหละการที่เราพยายามที่จะปั๊มหัวใจให้คนไข้กลับฟื้นคืนมาเพราะว่าหัวใจก็อย่างที่รู้ว่ามันต้องบีบเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆการที่เราเอามือเราไปกดเนี่ยก็เพื่อทำให้เหมือนหัวใจยังเต้นอยู่เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆ
รวมทั้งตัวมันเองด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราก็จะต้องมีการให้ลมใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่รู้จักเนี่ยเหมือนที่จะเห็นเหมือนแบบเป่าปากเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้รู้จักประวัติเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แนะนำเนาะเพราะว่าทุกวันนี้โรคเยอะเราไม่ต้องอย่างที่จะบอกว่าเราจะช่วยใครเราต้องปลอดภัยอันนี้คือสิ่งสำคัญคือเราต้องปลอดภัยด้วยเพราะว่าทุกวันนี้โรคก็เยอะมากมายเราไม่รู้ว่ามีโรคติดต่ออะไรที่จะนำมาสู่เราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าอย่างนี้ก็ทำไม่ได้เลยเหรอยังทำได้อยู่ก็ทำเป็น hand only CPR ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยก็ CPR ไปอย่างเดียวกดปั๊มหัวใจอย่างเดียวพอแต่ถ้าเป็นเด็กเป็นลูกเป็นหลานเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่เรารู้จักคุณอยากเป่าปากด้วยก็โอเคเนาะส่วนถามว่ากดยังไงเราก็จะกดไปด้วยอัตราเร็ว100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีกดไปเลยต่อเนื่อง2นาทีไม่หยุดจนกว่าจะเหนื่อยแล้วก็เปลี่ยนคนแล้วก็ตำแหน่งอีกตำแหน่งเนี่ยก็เอาง่ายๆคือสมมุตินี่คือหน้าอกเนาะแล้วก็หัวนมเราจะมีหัวนมใช่ไหมแล้วก็มีเส้นแล้วก็จุดตัดของ nipple line เนาะก็มาปุ๊บตรงนั้นแหละจะเป็นที่ตำแหน่งที่วางส้นมือเราจะไม่ได้ใช้ทั้งมือเรานะเราใช้ส้นมือเนาะเพราะว่าจะเป็นจุดกดที่มีแรงเยอะแล้วก็เวลากดเนี่ยแขนเหยียดตรงตัวแขนตั้งฉากกับผู้ป่วย90องศาใช่แล้วก็ที่สำคัญผู้ป่วยต้องนอนบนพื้นราบแข็งแล้วก็ไม่ใช่กดแบบแขนงออย่างนี้นะ ไม่ได้เหมือนแบบคือแขนต้องตรงตลอดเวลาแล้วก็กดแล้วใช้เอวเป็น ใช้เอวใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงกดให้ลึกประมาณ 5-6 เซนนะคะแล้วก็กดไปเนี่ยแหละแล้วเวลาคืนก็คืนตัวให้สุดให้หน้าอกกลับมาที่เดิมแต่มือต้องแนบสนิทกับตัวผู้ป่วยกดไปเลยต่อเนื่อง2นาทียาวๆก็ด้วยอัตราเร็ว100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีแต่ถ้าใครอยากจะเป่าปากไปด้วยก็จะกลายเป็นกดหน้าอก30 ครั้งเป่าปาก2ครั้งแต่ด้วยอัตราเร็ว100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีน้องจิมมี่ก็ถามว่าเฮ้ยแล้วอัตราเร็ว100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีมันเป็นยังไงถ้าไม่รู้กดYouTube ดูได้ว่าต๊อกกดเทมโปบีทเอาไป110ก็ได้มันก็จะเป็นจังหวะเหมือนเราตบมือเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบขี้เกียจไปเสิร์ช YouTube เสียเวลาอย่างเงี้ยก็ร้องเพลงอย่างเช่นเพลงที่เขาใช้สุขกันเธอเราถ้าร้องเพลงได้ก็จะจำนองบีทประมาณนั้นนะสุขกันเธอเราคุกกี้เสียงไทยก็ได้ไม่ล่าสุดแบ็คพิงค์ครับก็ได้แล้วก็จะเร็วขึ้นมาหน่อยใช่ก็แต่ต้องให้อยู่ในเรนจ์100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีอันนั้นก็ได้ใช่อันนี้คือการกดส่วนที่ถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดกดไปแล้วดังกรึบซี่โครงหักมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าต้องให้เข้าใจ point นี้ก่อนว่าคนไข้ที่เราไป CPR เนี่ยมันไม่ใช่คนที่เขามีชีวิตอยู่แล้วคือคนไข้ที่หัวใจหยุดเต้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ CPR ยังไงเขาก็เสียชีวิตอยู่ดีเพราะฉะนั้นการที่กดแล้วซี่โครงหักเนี่ยไม่เป็นไรถ้าเราหยุดมันก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นก็คือเสียชีวิตอยู่ดีเข้าใจปะฉะนั้นกดมาเขายังมีโอกาสฟื้นคืนชีพแล้วซี่โครงที่หักเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีเพราะบางทีเนี่ยซี่โครงถ้าไม่ได้หักเยอะก็ไม่ทำอะไรนะอย่างพี่ก็เคยซี่โครงหักก็กินยาแก้ปวดแล้วก็รอมันติดใช่แต่ว่าถ้าเยอะอะไรก็แล้วแต่ว่าไปตามหัตถการที่ต้องรักษาแต่อย่างแรกเราต้องทำให้เขาฟื้นคืนชีพมาก่อนเนาะคอนเซ็ปต์นี้ก็พูดง่ายๆว่าสมมติถ้าเราเจอแล้วเราต้องทำ CPR จริงๆทำไปเถิดดีกว่าไม่ทำถูกไหมครับแล้วก็โทรศัพท์ด้วยอย่าลืมหลายคนแบบวิ่งเข้าไปก่อนไปกดก่อนที่จริงคือคุณต้องตั้งสติแล้วก็โทรก่อน1669เนาะคือจริงๆมันทำพร้อมกันได้อย่างเช่นถ้ามีเพื่อนเราประเมินผู้ป่วยทำไปเพื่อนโทรศัพท์คุยกับทางนี้เพราะว่าจริงๆไกด์ไลน์เขาเขียนมาเพื่อให้เราแยกถูกแต่เจ๊ว่ามันรวบได้คือเราไม่จำเป็นต้องแบบสมมติสถานที่ปลอดภัยเข้าไปปลุกเรียกผู้ป่วยปลุกไม่ตื่นปุ๊บฉันต้องโทรรอสายติดอีกแล้วฉันไม่ทำอย่างอื่นเข้าใจปะระหว่างจริงที่โทรเนี่ย1669ตาเรามองได้แล้วว่าเขาเช็คบรีธติ้งว่าเขาหายใจไม่หายใจนึกออกไหมถ้าไม่หายใจเนี่ยจะเปิดสปีกเกอร์โฟนแล้วปั๊มรอแล้วระหว่างที่รอคุยโทรศัพท์ถ้าเราคนเดียวนะแต่ถ้ามีเพื่อนก็จัดการไปเราก็จัดการของเราไปตามหน้าที่โอเคครับก็สำหรับใครนะครับที่ไม่รู้ว่าจังหวะCPR ทำไงก็อย่างที่พี่เจี๊ยบบอกก็คือไปเปิดใน YouTube ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยสุขกันเธอเราถูกไหมครับหรือว่าปัจจุบันที่ล่าสุด American Heart Association เขาบอกมาก็คือเพลงของ Lisa Rockstar นะครับเนาะก็สามารถเข้าจังหวะ120บีทต่อนาทีได้เลยนะครับใช่ค่ะคราวนี้หลังจากที่เราพูดถึงเรื่องการรักษาไปแล้วนะครับแล้วก็เวลาที่เกิดเหตุการณ์ในห้องฉุกเฉินเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า living will คือเรื่องของเอกสารว่าจะรับการรักษาหรือไม่รับการรักษาอันนี้อยากให้พี่เจี๊ยบอธิบายหน่อยคำว่า living will มันคืออะไรเพราะคนไทยหลายๆคนไม่เข้าใจคำนี้ครับค่ะliving will เนาะก็เหมือนเป็นความปรารถนาที่แบบว่าเราอยากให้ช่วงท้ายของชีวิตเราเป็นยังไงพูดภาษาง่ายๆเนาะว่าอย่างเช่นว่าสมมุตินะตอนแก่
ถ้าจะมีลูกมีหลานมีคนที่จะอยู่ด้วยอย่างเช่นมีคู่ชีวิตของเจี๊ยบเงี้ยเจ๊ก็ต้องบอกเขาว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเราเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถอยู่ในสเตตัสที่เราตัดสินใจได้เองฉันอยากให้ชีวิตของฉันดำเนินในรูปแบบไหนช่วงบั้นปลายชีวิตเนาะซึ่งคำว่าบั้นปลายชีวิตของเราเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าฉันต้องอายุ99หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่เจ๊บอกว่าการความเจ็บป่วยหรือความตายเนี่ยมันมาได้ทุกเมื่อมันไม่เลือกเพศเลือกวัยว่าคุณจะต้องอายุเกินเกณฑ์นี้ก่อนคุณถึงไงทุกวันนี้คือยิ่งการเจ็บป่วยมาเร็วขึ้นเยอะแยะมากมายคนเป็นมะเร็งอายุน้อยลงหรือว่าอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเช่นเจ๊อาจจะวันดีคืนดีประสบอุบัติเหตุกลายเป็นผู้ป่วยที่เลือดออกในสมองไม่สามารถตัดสินใจวันนั้นไม่สามารถมาบอกได้ว่าเธออย่ามาใส่ท่อช่วยหายใจฉันนะเธออย่ามาปั๊มหัวใจฉันนะถ้าวันนั้นเกิดขึ้นแล้วคุณจะทำยังไงสุดท้ายถ้าจะไม่ได้บอกอะไรใครไว้เลยแล้วสมมติยกตัวอย่างสมมติเป็นเจี๊ยบจะประสบอุบัติเหตุปุ๊บทีนี้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตต้องนอนติดเตียงไปตลอดชีวิตขยับไม่ได้ขยับได้แต่ลูกตากลายเป็นว่าจะต้องรับฉันต้องนอนกระพริบตาอย่างนี้ไปตลอดอีกแบบ20 ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติจะมีการคุยกันไว้ก่อนจะมีทำ living will ไว้ว่าถ้าเกิดสมมติเกิดเหตุอันใดก็ตามที่ถ้าทำแล้วเจ๊จะไม่สามารถกลับมาได้เหมือนเดิมเจ๊ขอไม่ทำนะคะอันนี้เจ๊อาจจะบอกว่าจะระบุได้เลยว่าแต่ถ้าสมมติจะไม่ได้เจ็บป่วยมากจะสามารถทำสิ่งนั้นแล้วจะกลับมามีคุณภาพชีวิตเหมือนเดิมจะยินดีที่จะทำแต่ว่าถ้าจะรู้แล้วว่าอย่างเช่นคุณหมอบอกแล้วว่าเนี่ยสมองคุณพังมากนะต่อให้เขาฟื้นกลับมาเขาก็คงไม่สามารถลุกขึ้นมาได้เหมือนเดิมจะขอเลือกที่จะไม่ทำในการทั้งใส่ท่อช่วยหายใจหรือการปั๊มหัวใจเพื่อคืนมาแต่ถ้าจะไม่ได้บอกใครไว้เขาก็เป็นคนข้างหลังเขาก็ไม่รู้ดิแบบเอาสิเอาคุณหมอทำไงก็เอาขอแค่มีร่างเขามาอยู่แต่ตัวเราไม่ได้อยากอยู่แล้วไงในจุดนั้นเนื้อออกมาถ้าอยู่ในสภาพอย่างนั้นสำหรับสมมติเป็นเจี๊ยบยกตัวอย่างให้ฟังเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยถ้าเรายังเลือกได้แล้วคนเลือกอย่าปล่อยให้คนที่อยู่ข้างหลังเขาลำบากใจเลือกให้เราเพราะว่าเจอมาเยอะทั้งลูกหลานสมมติมีลูก5 คนพ่อแม่ไม่ได้บอกอะไรไว้เลยว่าช่วงสุดท้ายฉันอยากเป็นยังไงลูก5 คนความคิดไม่ตรงกันอีกไอ้นี่ตัดสินใจอย่างนี้นี่ก็มาว่าเธอไม่รักพ่อเหรอคิดอย่างนี้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่คือสุดท้ายแล้วทุกคนมีความปรารถนาดีแต่มันขึ้นอยู่ในแต่ละมุมมองแต่ถ้าเกิดตัวผู้ป่วยเรามีวันนี้เรามีลมหายใจมีสติสัมปชัญญะพอที่จะเลือกทางเดินชีวิตเองคุณอยากได้แบบไหนคุณเลือกอย่าคิดว่าการคุยเรื่องเตรียมตัวตายหรือว่าการเตรียมตัวช่วงสุดท้ายพวกนี้มันเป็นลางมันไม่ดีมันควรจะคุยเพราะเราไม่รู้หรอกวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่เพราะว่าเจอหลายเคสที่ไม่ได้ตัดสินใจไว้แล้วพอเขาเกิดต้องอยู่ไปนานๆเขาไม่อยากอยู่กลายมาตอนนั้นทรมานติดเตียงเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะเจอคนที่พยายามจบชีวิตลงพอด้วยความทรมานเหล่านั้นวันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถบอกกับคนที่เรารักไม่ใช่แบบเขียนเสร็จนะฉันอยากมีอย่างนี้แล้วเก็บไว้ในเก๊ะคนเดียวแล้วมันต้องบอกใครหรือเอามาใช้เมื่อไหร่ครับคือเริ่มเขียนได้ยังไงครับเขามีหนังสือไอ้สมุดอะไรนะสมุดเบาใจสามารถไปหาซื้อได้แล้วก็เขาบอกว่าอันนี้มันอยู่ในรับเป็นมาตรฐานด้วยนะซึ่งเรื่องกฎหมายจะไม่แน่ใจแต่ว่าเราเริ่มต้นได้จากสมุดเบาใจพอคุณทำเสร็จแล้วคุณก็บอกกับคนที่คุณรักว่าคุณมีความปรารถนาแบบนี้บอกกับคนที่จะตัดสินใจแทนคุณได้ในวันที่คุณไม่สามารถลุกขึ้นมาพูดได้หรืออะไรเงี้ยอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่บอกลูกหลานหรือว่าบอกสามีภรรยาบอกคุณพ่อคุณแม่ของคุณบอกคนใกล้ตัวคุณไว้ว่าคุณทำสิ่งนี้ไว้นะนี่คือความปรารถนาของคุณนะแล้วก็ไม่ใช่ว่าฉันเขียนไปแล้วฉันเปลี่ยนแปลงไม่ได้วันนี้ฉันเกิดความคิดเปลี่ยนฉันไม่อยากตัดสินใจเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนได้เสมอคุณก็แค่ไปซื้อเล่มใหม่แล้วก็ทำใหม่แล้วก็บอกคนใหม่ว่าฉันคิดอย่างนี้นะบอกคนใหม่ได้ด้วยบอกคนใหม่มีบางทีเจอปวดหัวมากเลยอันนี้คือเป็นเรื่องที่แบบอย่างเช่นมีบ้านใหม่บ้านไหนตัดสินใจได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณเลือกไว้เถอะจะได้ไม่เกิดปัญหาต่อคนข้างหลังว่าเขาจะต้องมาตัดสินใจใครการอย่างงู้นอย่างนี้การดูแลต่ออีกบางคนตัดสินใจว่าอย่างนี้แต่คนดูแลไม่ใช่คนเขาอีกเพราะฉะนั้นคุณเลือกของคุณเองในวันนี้ดีกว่าก็มันเป็นชีวิตของคุณถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบั้นท้ายชีวิตเนี่ยก็ควรระบุเอาไว้ละกันนะครับว่าอยากได้รับการรักษายังไงหรือว่าอยากจะปฏิเสธถ้าเกิดอะไรขึ้นในเวลาที่เราไม่สามารถตอบสนองหรืออะไรต่างๆก็อย่างที่จะบอกค่ะว่ามันคือเหมือนการที่เราจะซื้อชุดมาใส่หรือใส่ชุดจะไปเอาชุดของน้องจิมมี่มาใส่มันก็ไม่เหมาะสมกับเจี๊ยบใช่ไหมหรือคนไข้บางคนชอบมาบอกว่าหมอเลือกให้หน่อยค่ะหมอ
เลือกให้ไม่ได้เนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันต้องเป็นการตัดสินใจของตัวผู้ป่วยและญาติการที่หมอไปตัดสินใจให้มันไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราต้องรู้ information ก่อนอย่างแรกก่อนเลยว่าคุณมองชีวิตข้างหน้าไว้ยังไงแล้วถ้าเกิดมันเกิด condition แบบนี้ขึ้นในชีวิตคุณจะเลือกอย่างไงอย่างเช่นถ้าสมมติคุณเจอมาคุณเป็นโรคร้ายที่สุดท้ายแล้วรักษาไม่หายแล้วถ้าเกิดมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นว่าคุณหัวใจหยุดเต้นคุณยังอยากที่ให้เขายื้อชีวิตคุณกลับขึ้นมาเต้นได้ไหมถ้าเกิดคุณต้องการมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดมันคือสิ่งที่ถูกสำหรับคุณเนาะสิ่งที่ถูกสำหรับเจี๊ยบอาจจะไม่ถูกสำหรับใครสิ่งที่ถูกสำหรับคนอื่นอาจจะไม่ถูกสำหรับเจี๊ยบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเรื่องของแนวคิดไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตจุดเป้าหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะฉะนั้นมันเลยต้องให้คุณตัดสินใจคุณขึ้นมาเองแล้วก็หาข้อมูลดีๆในเรื่องว่าโอเคการใส่ท่อช่วยหายใจคืออะไรทำเพื่ออะไรการกดปั๊มหัวใจคืออะไรทำเพื่ออะไรแล้วเวลาทำไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดใดๆขึ้นอีกนึกออกไหมถ้าเกิดอย่างถ้าทำไปแล้วคุณกลับมาเป็นปกติคุณโอเคไหมที่จะทำหรือว่าถ้าเกิดทำไปแล้วคุณในคอนดิชันคุณมันมีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆคุณจะเอาไหมอย่างเงี้ยคือต้องคุยกันในตัวโรคที่คุณเป็นหรือถ้าเกิดคนที่ยังไม่เป็นก็มองระดับไหนไว้คุยกันได้ทำกันไว้ได้ก่อนเพื่อที่ว่าเราเตรียมตัวแหละจะว่าทุกอย่างคือการเตรียมพร้อมเราใช้ชีวิตไม่ประมาทโอ้โหวันนี้นี่ได้ความรู้เยอะมากครับตั้งแต่เรื่องของเหตุฉุกเฉินเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนต่างๆหรือว่าโรคฉุกเฉินต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคสมองโรคน้ำตาลสูงเนี่ยแล้วก็เรื่องการดูแลตัวเองถ้าเกิดฉุกเฉินขึ้นมาสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่เจี๊ยบอยากฝากอะไรบ้างกับผู้ชมทางบ้านครับเรื่องการดูแลสุขภาพหรือเหตุฉุกเฉินถ้าเราเจอในชีวิตจริงอะครับค่ะเจ๊นะก็อยากจะฝากทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกแหละจริงๆพวกไม่ว่าจะเป็นการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันคือสัจธรรมชีวิตเนาะซึ่งบางทีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดจากเหตุสุดวิสัยหรืออะไรอันใดถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้อันนั้นมันก็คือเป็นสิ่งที่มันอาจจะต้องเกิดแต่ว่าเราสามารถใช้ชีวิตที่ไม่ประมาทได้ที่จะลดความเสี่ยงต่างๆเหล่านั้นที่จะเกิดขึ้นได้เพราะหลายคนบอกว่าคนมันจะตายมันก็ตายแต่มันจริงแต่ว่าถ้าเกิดการที่เราลดความเสี่ยงที่จะสมมติคุณจะต้องเจอเหตุถ้าเกิดคุณไม่ป้องกันเลยคุณอาจจะเจอความเสี่ยง80แต่ถ้าคุณลดได้คุณอาจจะเหลือ40ก็ได้เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตที่ไม่ประมาทนะคะดีที่สุดก็อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเวลาเราอยู่บนท้องถนนน่ะเวลาได้ยินเสียงรถฉุกเฉินต่างๆเนี่ยก็หลีกทางให้น้อยหน่อยละกันเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาจะได้ไปที่โรงพยาบาลได้เร็วที่สุดคือคุณอยู่ในรถแต่คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ช่วยชีวิตคนที่อยู่ในรถด้วยละกันครับค่ะก็คือไม่ขวางทางแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราใช้ห้องฉุกเฉินถ้าเกิดคุณฉุกเฉินถ้าคุณไม่ฉุกเฉินเนี่ยอยากให้ไปโรงพยาบาลตามเวลาที่เขาเปิดตามปกติเพราะว่าบางทีที่เราไปใช้ห้องฉุกเฉินแล้วเราไม่ฉุกเฉินมันบดบังผู้ป่วยฉุกเฉินคนอื่นๆค่ะและนี่คือรายการ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพมาพูดคุยเรื่องประเด็นสุขภาพต่างๆถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดไลค์ Subscribe และเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ